นั่นนะทำไม่ได้แสงมันได้มันได้ก็อธิษฐานว่าถ้าได้ไม้เป็นของเราก็จะเป็นเราเอาไปไหนไปปลูกกันยังก็ถ้าเปิดเจนไม่แข็งเลยนะได้เด้ก็โยนได้3 ครั้งได้เลยที่สามได้3 ครั้งถ้าเราถ้าว่าความหรือไงแผนใช่ไหมคะปลูกแผนเวลาขออธิษฐานขอที่เปิดได้ยินไม่ใช่ที่ของคนแบบที่ปลูกแผน
อันนี้เขาผูกนี่คืออะไร มันสองซิก